ก็ในคลิปนี้นะครับผมอยากจะพูดถึงแบรนด์หนึ่งแล้วกันนะครับผมที่เป็นแบรนด์รองเท้าที่ผมชื่นชอบมากนะครับนั่นก็คือแบรนด์ JM Weston นั่นเองโดยคลิปนี้นะครับผมเราจะพาทุกคนนะครับผมไป Factory Visit กันที่โรงงาน JM Weston นั่นเองซึ่ง JM Weston เนี่ยเป็นแบรนด์รองเท้าของฝรั่งเศสนะครับผมอย่างที่หลายๆคนรู้กันอยู่แล้วล่ะโดยหลักๆเนี่ย Factory เขาเองเนี่ยอยู่ที่เมือง Limoges นะครับติดตามการเดินทางไป Factory Visit ที่ JM Weston กับพวกเราได้ครับครับสวัสดีครับผมอยู่กับกายนะครับผม Co-founder ของ The Decorum Bangkok นะครับ JM Weston ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 1891 นะครับผมที่เมือง Limoges โดยมีคุณเอดัวร์ บอนชาร์ดนะครับผมเป็นผู้ก่อตั้งนะครับแล้วก็เนื่องจากว่าson in law หรือว่าลูกเขยของเขาเนี่ยได้มีโอกาสเนี่ยไปเรียนทำรองเท้าวิธีการทำรองเท้ามาที่เมืองแมสซาชูเซตส์นะครับสหรัฐอเมริกาซึ่งในยุคนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอเมริกาเนี่ยโดยเฉพาะเมืองแมสซาชูเซตส์เนี่ยเป็นเมืองที่มีขึ้นชื่อเรื่องของการทำ shoe making นั่นเองเพราะเป็นพาร์ทหนึ่งของนิวอิงแลนด์นะครับผมเช่นอย่างแบรนด์อย่างพวก Alden เองเนี่ยก็ก่อตั้งขึ้นที่แมสซาชูเซตส์เหมือนกันโดยภายหลังที่ลูกเขยของเขาเนี่ยได้กลับมาแล้วเนี่ยก็เลยตั้งชื่อนะครับผมรองเท้าแบรนด์รองเท้าว่า JM Weston เพื่อให้มีความสอดคล้องกันกับรองเท้าหรือเมืองหรือว่าสถานที่ที่เขาได้มีโอกาสไปเรียนมาซึ่งคืออเมริกานั่นเองนะครับทั้งนี้เนี่ยในปี 1920 เนี่ยยุค20s เนี่ย JM Weston เนี่ยก็เหมือนกับว่าได้ recognition ในหมู่ของสังคมชั้นสูงของคนฝรั่งเศสขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นที่นิยมมาถึงปัจจุบันนี้ครับพวกเราออกจากปารีสไปเมืองลิโมจใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงครับผมพอไปถึงเมืองนี้ก็รู้ได้เลยว่ามันต่างจากปารีสเหมือนกันเป็นเมืองที่ค่อนข้างเงียบเหมือนกันนะครับผมพวกเราเนี่ยไปกันประมาณ4คนแล้วก็มีทีมจาก Signet ซึ่งเป็น menswear shop จากฟิลิปปินส์เนี่ยมาจอยด้วยกันเหมือนกันสำหรับผมนะ JM Weston เป็นแบรนด์ที่ผมชื่นชอบเป็นพิเศษเพราะว่าหนึ่งก็คือว่ามันเป็นแบรนด์ที่มี heritage มากตั้งแต่ปี 1891เป็นแบรนด์ที่ยอมรับและเป็นแบรนด์ที่ถือว่าเป็นแบรนด์ของชนชั้นนำของคนฝรั่งเศสด้วยไม่ว่าจะเห็นช็อปทั้งในชองเซลิเซ่ที่มีช็อปขนาดใหญ่นะครับแต่นอกจากนี้เองจริงเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นความไว้วางใจที่ JM Weston เนี่ยเลือกให้ Decorum เนี่ยเป็นตัวแทนของพวกเขาในประเทศไทยการเดินทางครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่พิเศษมากที่ Weston เนี่ยก็เชิญให้เราเนี่ยเข้าไปมีโอกาสได้ไปเจาะลึกกับโรงงานของเขานะครับผมซึ่งมันไม่ใช่ทุกคนเลยที่มีโอกาสได้เข้าไปโรงงานเพราะว่าการเข้าไปโรงงานเนี่ยมันมีทั้งเรื่องของ trade secret แล้วก็หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นความได้รับวางใจนี้เนี่ยมันยิ่งทำให้ผมรู้สึกว่าผมชื่นชอบ JM Weston มากขึ้นไปแน่นอนครับผมเมื่อพวกเราลงจากรถแล้วเดินเข้าไปในโรงงานแรกเนี่ยที่ควอนตองหรือว่าwholesale manager เนี่ยพาพวกเราเข้าไปเนี่ยเป็นโรงงาน leather tanning สำหรับพื้นรองเท้าของ JM Weston รองเท้า shoemaker หลายๆเจ้าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยพวกหนังเนี่ยเขาจะเอามาจาก tannery อื่นๆแต่สำหรับแบรนด์ JM Weston เนี่ยหนังรองเท้าเนี่ยโดยเฉพาะพื้นของรองเท้าเนี่ยนะครับผมซึ่งหลายๆคนเนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นพื้นหนังเนี่ย JM Weston เนี่ยใช้โรงงานของตัวเองในการทำจุดแรกนี่ที่เราเข้าไปเลยเนี่ยก็เรียกว่าห้องเก็บหนังเลยละกันห้องเก็บ hide นะครับผมจะพูดว่าเป็นหนังเนี่ยก็ไม่ใช่หลายๆคนเนี่ยอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมมันต่างจากคำว่า hide คำว่า leather มันต่างกันยังไงนะครับผมถ้าเราเห็นเนี่ย hide จริงๆก็คือหนังที่มันยังได้ผ่านกรรมวิธีที่ทำ tanning มาเพื่อให้เป็น leather นั่นเองจะเห็นได้ชัดเลยครับผมว่าเนี่ยfactory manager เนี่ยโชว์ให้พวกเราเห็นเลยว่าหนังนี่ยังมีขนสัตว์ติดอยู่เลยนะครับผมอย่างแรกเลยเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาต้องเอาเนี่ยหนังเนี่ยมาใส่เกลือแล้วก็ rest ทิ้งไว้นะครับผมในโรงงานเพื่อนๆหลายคนคงสงสัยใช่ไหมครับผมว่าเครื่องที่มันหมุนนี้คืออะไรเหมือนถังโอ๊กถังไวน์เลยนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับผมนี่เป็นกระบวนการเริ่มต้นของการเริ่ม tanning process นะครับเครื่องนี้เนี่ยเรียกง่ายคือเป็นเครื่องที่ removeขนสัตว์ออกจากตัวหนังนะครับผมก็จะมีการใส่โซลูชันเข้าไปในถังตัวนี้เนี่ยแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆเพื่อทำให้ขนของสัตว์นี้ออกมาแล้วก็กลายเป็นหนังที่ไม่มีขนสัตว์ติดอยู่ครับเนี่ยครับผมแล้วก็หลังจากทำกระบวนการ remove หนัง remove ไขมันสัตว์เนี่ยออกจากหนังแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็ถึงเวลาของการย้อมหนังการทำ tanning process แล้วเราจะเห็นได้ชัดเลยครับผมว่าในโรงงานเนี่ยมันจะมีหลุมหรือที่เขาเรียกว่าพิษเนี่ยหลายๆอันเนี่ยก็ในบ่อนี่ก็จะมีทั้งน้ำผสมกับ vegetable extract นั่นเองนะครับผม particle สารของธรรมชาติเนี่ยในการทำ tanning process เพื่อทำให้หนังเนี่ยมันมีความคงทนด้วยนะครับผมแล้วก็มีสีสภาพที่
สวยงามเหมาะกับการไปใช้นะครับหลุมแต่ละหลุมเนี่ยมันจะมีหลุม1หลุม2หลุม3หลุม4แน่นอนว่าความเข้มข้นของสารที่เป็นสารย้อมสีเนี่ยก็จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันซึ่งในที่นี้เนี่ยเท่าที่ฟังดูในเจมสันบอกว่าเนี่ยใช้ผงที่เป็นเชสนัทหรือว่าน่าจะเป็นผงเกาลัดนะครับผมผงเปลือกของเกาลัดเนี่ยเอามาใช้ในการทำแทนนิ่งสีแล้วก็แทนนิ่งหนังระยะเวลาในการย้อมสีรอบแรกเนี่ยจากหลุมแรกไปถึงหลุมสุดท้ายเนี่ยใช้เวลาประมาณ 2-2 เดือนครึ่งครับผมเนี่ยครับผมก็จะเห็นได้เลยว่าหนังที่โชว์ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหตอนเอาขึ้นมานี่ก็กลิ่นแรงพอสมควรเหมือนกันแต่ว่าได้เห็น process ของการทำเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายนะผมไม่คิดว่าจะมีโอกาสเข้ามาดูโรงงานที่ย้อมสีหนังและการพูดกันชัดเลยนี่เป็นครั้งแรกของพวกเราเหมือนกันนะครับนี่ครับผมในวิดีโอเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าเนี่ยพวกนี้คือผงสำหรับเนี่ยครับที่จะทำเป็นtanning solution นะครับซึ่งก็จะเป็นผงธรรมชาติหรือ vegetable tanning นั่นเองเนี่ยครับหลังจากทำการแทนแล้วก็ต้องมีการรีดหนังอีกทีหนึ่งนะครับผมเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงแล้วก็แน่นอนว่าก็เหมือนกับทำให้หนังแห้งด้วยขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะเอาหนังเนี่ยไปใส่อีกพิษหนึ่งซึ่งอยู่นอกเวิร์กช็อปนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยจะมีเริ่มการเอาหลายๆคนที่ชอบรองเท้าเนี่ยเคยได้ยินบ้างก็คือการทำแทนนิ่งแบบใช้โอ๊กบาร์กนะครับผมหรือว่ามันจะมีขั้นตอนที่เขาเรียกว่าโอ๊กบาร์กแทนนิ่งด้วยก็คือนี่แหละครับผมเอามาแทนในอากาศข้างนอกนะครับผมก็คือว่าเอาหนังเนี่ยไปใส่ในตัว chestnut solution เสร็จแล้วก็โอ๊กบาร์กเนี่ยเข้ามาโรยเปลือกของโอ๊กเนี่ยมาวางไว้ข้างบนนะครับผมปิดไว้โดยใช้เวลาการย้อมเนี่ยหรือว่าหมักไปประมาณ6เดือนครับผมอันนี้ก็คือเหตุผลที่ทำไมหลายๆคนถ้าเคยได้ใส่รองเท้าเจมส์เวสตันแล้วเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าพื้นรองเท้าของเจมส์เวสตันเนี่ยแข็งแรงทนทานมากนะครับผมกระบวนการย้อมเพื่อทำให้หนังเนี่ยมีความคงทนมีความแข็งแรงเนี่ยใช้เวลาถึง6เดือนนะครับและการที่เจมส์เวสตันเนี่ยใช้ของที่เป็น product in house เนี่ยมันยิ่งทำให้เกิดการ QC ที่มีคุณภาพมากขึ้นแล้วก็แตกต่างจากแบรนด์รองเท้าอื่นๆขั้นตอนหลังจากที่เอาหนังออกมาจากตัวพิษแล้วนะครับหรือหลุมแทนนิ่งแล้วเนี่ยต่อมาเนี่ยคือทางโรงงานเองเนี่ยก็จะทำหนังเนี่ยไปเข้ากระบวนการที่ทำให้หนังเนี่ยมันแห้งขึ้นนะครับผมโดยจะเข้าไปอยู่ในเครื่องที่หมุนๆอันที่เราเห็นนั่นเนี่ยนะครับแล้วก็ผสมกับน้ำมันปลาด้วยจริงๆแล้วเนี่ยกลิ่นนะครับผมในเวิร์กช็อปนี้เนี่ยโอ้โหก็ได้กลิ่นเหมือนกับว่าเป็นร้านซูชิเลยนะครับผมได้กลิ่นปลาค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็สุดท้ายแล้วเนี่ยกระบวนการนี้เองก็เป็นการทำให้หนังเนี่ยแห้งแล้วก็ใส่ความคงทนไปด้วยจากการใส่น้ำมันปลาเข้าไปครับพอเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องมาทำเนี่ยครับเข้าเครื่องรีดหนังอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วสุดท้ายเองเนี่ยเพื่อทำให้หนังเนี่ยมีความแข็งแรงและมีความแน่นมากขึ้นนะครับผมก็จะทำ process ที่เขาเรียกว่า hammering นะครับก็คือเอาหนังเนี่ยเข้าไปทุบเพื่อให้ตัวหนังเองมันเกิดความ condense มากขึ้นนะครับผมและแน่นอนว่าภายหลังจากการทำ process นี้เนี่ยความหนาของหนังเองที่ตอนแรกเนี่ยมีความหนามากเนี่ยก็จะบางขึ้นไปอีกเนี่ยประมาณสักถึง 25% ได้นะครับและนี่ก็คือ process แรกนะครับผมของการเยี่ยมชมโรงงานเจมส์เวสตันครับผมต่อไปนะครับก็จะเข้าถึงช่วงเวลาของการทำรองเท้าแล้วนะครับหลังจากที่เราไปดูวิธีการย้อมหนังขึ้นมาแบบ exclusive นะครับ We put it in rotation and we add some oil here inside, okay? And we use fish oil. Fish oil. Oh, Cod oil. nice. Okay? Omega 3. So healthy. that's why it smells like fish here. Okay? Yeah, smells like fish. Yeah. พวกเราใช้เวลาประมาณ20นาทีนะครับผมจากโรงงานฟอกหนังเนี่ยไปที่โรงงานทำรองเท้านะครับโรงงาน JM Weston เนี่ยพูดถึงเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่มากทีเดียวนะครับผมพวกเราได้มีโอกาสได้รับการนำทัวร์นะครับผมจากผู้จัดการของโรงงานเนี่ยโดยโชว์ทุกขั้นตอนในการทำรองเท้าแต่เริ่มต้นนะครับผมห้องแรกที่พวกเราเข้าไปเยี่ยมชมนะครับผมก็คือห้องเก็บหนัง upper ของโรงงานนั่นเองนะครับซึ่งใน process แรกเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือการเริ่มทำรองเท้าเนี่ยก็ต้องมีการคัดกรองคุณภาพของหนังขึ้นมาก่อนจะเห็นได้ชัดครับผมว่าที่เวสตันเนี่ยแน่นอนว่าก็ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของการเลือกหนังที่ไม่เห็นรอยโดยเฉพาะหนังพวกนี้นะครับส่วนมากเนี่ย
จะมีรอยที่เขาเรียกว่ารอยเส้นเลือดอยู่บนหนังรองเท้านะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยทำให้จริงๆแล้วเนี่ยต่อให้เราเห็นว่าวัวทั้งตัวเนี่ย1 ผืนเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะทำรองเท้าเนี่ยได้ไม่เยอะอย่างที่คิดนะครับผมและนี่ก็คือเป็นการเหมือนกับว่าทำไมรองเท้าที่มีคุณภาพหลายๆคู่เนี่ยถึงมีราคาสูงเพราะว่าเขาใช้ได้แต่เพียงที่เป็นส่วนที่เป็นท็อปเกรดของหนังที่ไม่มีรอยนั่นเองเพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับผมว่าทำไมรองเท้าต้องใช้หนังในการทำเพราะจริงๆแล้วเนี่ยรองเท้าเนี่ยพอทำการขยายปุ๊บเนี่ยมันจะมีเหมือนกับว่าเป็นเมมโมรีของมันนะครับผมหนังก็จะไม่หดเข้าไปเท่าเดิมแต่ว่าเบนเข้าไปกับรูปทรงของรองเท้านั่นเองเจมส์ เวสตันเนี่ยผมว่าให้ความสำคัญมากนะกับเรื่องของการคัดเลือกหนังที่เป็นหนังฟูลเกรนเท่านั้นซึ่งหลายๆคนเนี่ยถ้าเราคุ้นเคยกับรองเท้าดีเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดว่ารองเท้าที่คุณภาพต่ำลงมาเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะใช้หนังที่เขาเรียกว่า corrected grain นั่นเองคือการผ่าน process มาทำให้ไม่เห็นตัวเกรนหรือพื้นผิวของหนังอย่างได้ชัดเจนนะครับผมซึ่งก็จะเป็นการปกปิดจุดข้อบกพร่องต่างๆแต่ข้อดีของการใช้หนัง full grain เนี่ยแน่นอนว่าตัวหนังเองเนี่ยเวลามันแตกมันก็จะมีรายละเอียดที่การแตกแบบละเอียดนะครับผมและที่2ก็คือว่าหนัง full grain เนี่ยพออายุเนี่ยมันเอจขึ้นไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยมันก็สามารถที่ develop ที่เขาเรียกว่า patina หรือว่าความยิ่งเก่ารองเท้าก็จะยิ่งมีความสวยงามมากขึ้นด้วยนั่นเองในขั้นตอนนี้นะครับผมก็คือเป็นขั้นตอนที่ clicking นั่นเองหรือว่าการตัดหนัง upper นะครับผมเพื่อนำมาเย็บทำเป็นตัวทรงของรองเท้าที่โรงงาน J.M. Weston เนี่ยก็จะมีคนต้องมาเย็บจากหนังเพื่อทำ upper ให้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ต่อมาเองเนี่ยก็ต้องทำการที่เขาเรียกว่า lasting นะครับผมหรือว่าเอารองเท้าเนี่ยเข้าไปขึ้นกับหุ่นนั่นเองนะครับซึ่งจะเห็นได้ชัดว่ามันก็ต้องมีหุ่นรองเท้าหรือที่เขาเรียกว่า last นั่นเองนะครับในระหว่างอยู่ที่โรงงานนะครับผมขั้นตอน process ต่างๆที่เราจะเห็นได้ชัดโดยปกติแล้วจริงๆเนี่ยก็เป็นต่อไปนี่เป็นขั้นตอนนี้คล้ายๆกันกับพวกโรงหนังโรงทำรองเท้าหนังเนี่ยทั่วไปอยู่แล้วล่ะก็คือมีขั้นตอนของการตัดหนังนะครับผมเพื่อนำมาเย็บ upper นะครับหรือว่าส่วนที่เป็นทรงของรองเท้านั่นเองนะครับผมซึ่ง upper เองเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันตอนแรกจะมาเป็นโครงก่อนแล้วก็จะถูกนำมาเขาเรียกว่า lasting นะครับผมหรือว่าขึ้นกับรองเท้าให้เป็นทรงนั่นเองนะครับแต่อย่างนี้เนี่ยผมว่าที่โรงงาน J.M. Weston เนี่ยเราจะเห็นได้หลากหลายอย่างมากของความน่าสนใจก็คือเรื่องของที่ว่าการเย็บ apron stitch ด้วยตัวมือเหมือนกันนะครับผมหรือทำ skin stitch ด้วย2เรื่องของการทำพวกStormwell หรือ Norwegian Wales รองเท้าที่มีรุ่นที่ชื่อว่าHunt นะครับผมซึ่งเป็นรุ่นไอคอนิกของ J.M. Weston เหมือนกันแต่หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับรุ่นที่เรียกว่า Half Hunt ก็คือว่าเป็นทรงใกล้เคียงกันแต่ว่าไม่ได้ทำเป็น Stormwell นะครับผมขั้นตอนต่อมาก็จะเห็นนะครับผมว่านอกจากนี้เนี่ยหลายคนก็จะรู้อยู่แล้วว่า J.M. Weston เนี่ยเป็นโรงงาน Goodyear Welt นะครับผมซึ่ง Goodyear Welt เนี่ยของโรงงานเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีการแน่นอนว่าต้องเอาตัวพื้นหนังนะครับผม insole เนี่ยเข้ามาติดกับตัวที่เขาเรียกว่าตัว rib นะครับผมหรือว่าขอบขาวๆเพื่อสามารถเชื่อมต่อกับตัว welt ได้เย็บติดต่อกันเพื่อจะทำให้สามารถเอา welt เนี่ยเข้ามาเย็บกับอีกทีกับทางพื้นของรองเท้านั่นเองนะครับผมนั่นแหละคือขั้นตอนของ process ที่เรียกว่า Goodyear Welted นะครับผม last ของโรงงานนะครับผมจะเห็นได้ชัดเลยว่ามี last เนี่ยเก็บไว้เป็นจำนวนมากเลยนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นการจัดการที่ organize แล้วก็ผมคิดว่ามันยิ่งใหญ่จริงๆถึงเข้าใจแล้วว่าทำไมเนี่ยเขาถึงเป็นเรียกได้ว่าเป็นรองเท้าหนังอันดับ1แล้วกันของฝรั่งเศสนะครับอันนี้นะครับผมเป็นรองเท้าไซส์ที่ใหญ่มากเหมือนกันผมก็มีโอกาสได้เขาให้ลองดูนะครับผมก็ใหญ่เท่ากับหน้าผมเหมือนกันนะครับก็ตกใจเหมือนกันนะครับผมว่าคงน่าจะมีไม่กี่คนแหละที่มีรองเท้าไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะครับผมไม่รู้ชาคิวหรือเปล่าเนี่ยครับขั้นตอนการ lasting การดึงหนังนะครับผมก็ต้องเข้ามาเข้าเครื่องด้วยเหมือนกันนะครับผมในการทำตัวให้ last ด้วย machine นะครับนี่ครับผมก็เป็นขั้นตอนหรือว่าเป็น process นะครับผมตั้งแต่ต้นจนจบของการผลิตรองเท้าของ J.M. Weston นะครับผมที่โรงงาน Limoges หลักๆนะครับผม J.M. Weston เนี่ยจะมีรุ่นรองเท้าเนี่ยที่สำคัญเนี่ยอยู่ประมาณ 4-5 รุ่นด้วยกันนะครับอย่างรุ่นที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือรุ่นLe Moccasin 180นั่นเองก็คือ Iconic French Loafer หรือว่าเป็นต้นแบบของ
รองเท้า French Loafer นั่นเองก็คือว่าหน้ากากก็จะมีทรงที่เรียกว่า Seagull นะครับผมแล้วก็หรือว่านกนางนวลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีรองเท้าที่มีความบล็อกกี้มากกว่าอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นที่นิยมก็คือรุ่นของที่ชื่อว่ารุ่นกอล์ฟนะครับซึ่งรุ่นกอล์ฟเนี่ยก็เป็นรุ่นสำคัญเหมือนกันเป็น Derby Shoes นะครับผมที่เป็นที่นิยมมากในญี่ปุ่นเพราะว่าเนื่องจากว่าการทรงเนี่ยส่วนทรงเนี่ยมีความเหมือนกับว่าประสานไปได้กับสไตล์ที่เป็น workwear ของญี่ปุ่นมีความเป็นแฟชั่นนะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยข้อแตกต่างของรองเท้าที่เป็นสไตล์นี้ทั่วไปก็คือว่าเรื่องของการที่เย็บช่วงท่อนบนเนี่ยนะครับผมเป็นแบบ red seam นะครับผมซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นซิกเนเจอร์ของสไตล์ฝรั่งเศสเลยด้วยกันนะครับตัวนี้ซึ่ง process นี้เนี่ยก็เป็น process ที่ใช้ความเป็น craftsmanship นะครับผมค่อนข้างสูงเหมือนกันถึงแม้ว่าจะเป็นรองเท้าที่เป็นทรงที่ค่อนข้างจะ casual มากเหมือนกันแต่ว่าเทคนิคในการทำต่างๆเนี่ยก็ยังคงความเป็นศิลปะยังคงความเป็นรองเท้า luxury อยู่นะครับผมซึ่งผมคิดว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าตัวนี้เจมสันเนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับผมแล้วก็ทรงสุดท้ายก็จะเป็นทรงที่ผมว่าเป็นทรงที่ผมชอบเองแต่จริงไม่ใช่รุ่นดังของเจมสันหรอกก็คือตัว Tassel Loafer เนี่ยนะครับผมจริงๆแล้วรุ่นที่นิยมจริงๆเนี่ยก็คือรุ่นที่เป็นตัวใช้เป็น skin stitch นะครับผมตรงเอพรอนของรองเท้าตัว Tassel รุ่นนี้นะครับผมแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นหนังโฮคัตเหมือนกันด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วหลายๆคนเนี่ยถ้าผมคิดว่าทุกคนเนี่ยถ้ามีโอกาสได้รู้จักกับช่างรองเท้า Bespoke ชื่อดังที่ชื่อโยเฮฟุกุดะเนี่ยโยเฮฟุกุดะเคย collaboration กับเจมส์เวสตันที่เป็นรองเท้ารุ่นฮันนะครับที่เป็นรุ่นท็อปไลน์ของเจมส์เวสตันนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยถ้าหลายคนเนี่ยมีโอกาสได้เห็นทรงรองเท้าที่เป็น Tassel Loafers ของโยเฮฟุกุดะเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันมีความ resembling นะครับผมรองเท้าที่เป็น Tassel Loafer ของ James Weston เหมือนกันครับผมแล้วนี่ก็เป็นโมเดลหลักๆสำคัญที่ผมว่าทุกคนนะครับผมถ้าชอบ James Weston เนี่ยก็ควรจะมีติดไว้อยู่ในวาร์ดโรบเหมือนกันแล้วก็ตัวนี้นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยก่อนปิดท้ายแล้วกันนะครับผมขออนุญาตยังไงเนี่ยอยากจะโชว์รองเท้าของผมที่ไปสั่งมาคอสตอมมานะครับผมตัวนี้เป็นหนังที่เป็นหนังเรียกหนังลิซ่าสกินนะครับก็จะมีเกรนที่น่าสนใจเหมือนกันแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันมีความเซ็กซี่อยู่อย่างหนึ่งว่ามันไม่ได้มีความเยอะเท่ากับหนังครอคโคไดล์นะครับผมซึ่งตัวนี้เองเนี่ยผมคิดว่ามันมีความ subtle แล้วก็ understatement อยู่พอสมควรสำหรับรองเท้าที่เป็น custom made นะครับหวังว่าทุกคนนะครับผมจะ enjoy ไปกับทริปที่เราได้ไป visit factory นะครับผม JM Weston มานะครับอย่างไรก็ดีเนี่ยเดลคารัมเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะไปเที่ยวไปดูงานที่ต่างประเทศบ่อยอยู่แล้วล่ะผมก็คิดว่าเราก็จะ continue ที่จะสานต่อนะครับผมการทำทริปหรือว่าคลิปต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวของพวกเราไปด้วยนะครับผมยังไงก็ตามขอบคุณทุกคนมากแล้วก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากให้นะครับผมมาจอยกันแล้วก็แวะเข้ามาดูงาน JM Weston Trunk Show ด้วยเพราะว่าเราจะมีช่างทำรองเท้าเนี่ยจาก JM Weston เนี่ยเข้ามาแล้วก็เย็บพื้นรองเท้าเนี่ยให้ทุกคนดูด้วยซึ่งผมคิดว่าเป็น experience และประสบการณ์ที่พิเศษมากๆนะครับผมยังไงแล้วเจอกันนะครับผมแล้วก็ขอบคุณมากนะครับผมที่ติดตามมาในคลิปนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ